วันนี้เตรียมขยายปลูกหอมบัวเลยนะคะหอมบัวเลยช่วงหน้าฝนจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่พอหมดหน้าหนาวแล้วก็จะปลูกว่าก็จะเอาออกแบ่งเลยค่ะเด็ดใบออกเพื่อลดการคลายน้ำใบมันไม่ทำกับข้าวเด็ดออกเลยเดี๋ยวไปดูการปลูกของแม่ใหญ่นะคะเสร็จแล้วเสร็จก็จะลดน้ำข้างล่างมีน้ำนะปลูกปีนี้จะลองแทนที่การปลูกผักไฮโดรโปนิกแต่ปลูกของบวชตรงนี้จะง่ายกว่ากันเยอะเลยแบบนี้ไม่ต้องลดน้ำบ่อยเสร็จชุ่มลดน้ำครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไว้เลยเดี๋ยวหันกลับมาดูพวกนี้นะคะปลูกเอาไว้กำลังโตแล้วได้อันนี้ปลูกทิ้งไว้ได้3 สัปดาห์แล้วมั้งก็จะมาปวนดินดูเลยหอมบัวเลยหอมบัวเลยเดี๋ยวให้ดูเนี่ยหัวเขาจะขาวๆนะหอมบัวเลยหัวไม่แดงหอมบัวหอมบัวเลยแท้ๆนั่นก็เหมือนกันกระถางเนี่ยนี่ก็เหมือนกันนะคะใช้ดินผสมกับขี้แกรบปุ๋ยคอกนะคะปุ๋ยคอกปีนี้ปรับเปลี่ยนจากไฮโดรโปนิกจะปลูกไฮโดรโปนิกนิดหน่อยจะได้ไม่ต้องลงทุนสูงใช้ดินแล้วก็ลองเนี่ยน้ำเหมือนกันเลยผักจะสวยมากเลยนะคะนี่โอเคแม่แอปมาสวนไปแล้วนะคะ